ยเจอคนที่ดูโอเคทุกวันไหม ทำงานเก่ง ยิ้มเก่ง ไม่เคยบ่นเหนื่อย แต่จริงๆ แล้ว เขาอาจเป็นคนที่ต้องการใครสักคนถามว่า เธอเหนื่อยไหม เพราะคนที่ไม่พูดไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึก และบางทีเราก็แค่เพียงต้องการให้ใครสักคนเห็นความเหนื่อยที่เรายังไม่กล้าบอก หากคุณคิดว่าความเห็นอกเห็นใจและเข้าใจผู้อื่น รวมถึงความอ่อนโยนสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ โปรดติดตามเราไว้ เราจะเป็นกำลังใจให้กันและกันเสมอ